สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาเล่าทุกเรื่องครับวันนี้ช็อกวงการหมอลำเป็นข่าวที่ช็อกวงการหมอลำอยากเว้าเล่าดิอยากเว้าเล่าหลายๆอยู่ครับแต่ว่าหันยันคนเว้าไทยฟังบ่รู้เรื่องผมนี่ตกใจช็อกเลยเด้ครับช็อกอีหลีว่าทำไมยูกิเพ็ญภากาถึงประกาศลงจากหมอลำเสียงวิหกยังทำใจไม่ได้ขณะทำข่าวอยู่นี่ก็ยังทำใจไม่ได้เพราะผมมีความเชื่อมั่นว่าช่วงนี้เป็นช่วงกลางฤดูกาลเป็นช่วงกลางฤดูกาลด้วยเสาหลักของหมอลำเสียงหกก็คือนกกับยูกิเพ็ญภากาถ้ายูกิเพ็ญภากาประกาศลงท่ามกลางอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการโตนห่านบอไม่มีปัญหาอย่างทั้งในบอหรือว่าจะเป็นเพราะดวงของคุณนกพงศกรเนี่ยผู้ใดมาอยู่นำกับโตนห่านนี้บ่มันมีอีหยังบ่บุญก็เฮ็ดแล้วเด้อบุญก็สร้างกุศลก็ทำเป็นปีนี้มันปีตกอะไรของนกพงศกรโคศกก็ประสบอุบัติเหตุยังนอนรักษาตัวโรงพยาบาลก็มาเจอน้องแบมธนวัฒน์ก็ลงไปตามคนของใจไปทั้งที่แบมก็ไม่อยากจะลงก็จำใจลงเพราะคนของใจก็ลงก็มาเจอของนักแสดงลงไปนะที่แบมตามไปก็เห็นอย่างที่เห็นนั่นแหละลักษณะนกพงศกรดวงทำไมมาเจอลักษณะนางเอกหรือนักแสดงตัวหลักๆลงกลางคันก็ไม่รู้เป็นดวงชะตาอะไรเป็นดวงชะตายังของนกพงศกรก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าผมก็ยังตามให้กำลังใจนกพงศกรอยู่นะครับผมได้ข่าวมาจากไหนผมก็ได้ข่าวมาจากนี่แหละได้ข่าวมาจากเฟซของยูกิเพ็ญภากาเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วได้โพสต์บอกว่า4 ปีผ่านมาหนูขอขอบคุณประสบการณ์และมิตรภาพดีๆจากหมอลำเสียงวิหกขอบคุณบอสทั้ง3ที่ให้โอกาสขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านที่คอยเคียงข้างให้กำลังใจและคอยซัพพอร์ตหนูมาโดยตลอดมาถึงวันนี้หนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้วจริงๆการทำงานบนความอึดอัดใจบางอย่างและปัญหาหลายอย่างที่หนูต้องเจอทำให้หนูไม่สามารถไปต่อได้หนูเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเองหนูเองก็มีเหตุผลของหนูเช่นกันจากวันนี้คงเหลือแต่ความทรงจำค่ะนี่โพสต์สั้นๆคนเขาก็มากดไลค์กันถึง 15,000 ครั้งมีแชร์ถึง 1,300 แชร์นะครับก็มีความเห็น 1,300 คนแชร์ 1,000 ครั้งโอ้โหไม่ใช่ข่าวธรรมดาโพสต์2 ชั่วโมงนี่มีคนมากดถึง10,000 กว่าเด็กก็สมกับชื่อที่เป็นนางเอกตัวเล็กนะครับอายุน้อยหมายเลข1ที่มีผลงาน เสียงร้องเสียงรำก็ดีผมรู้จักกับยูกิเพ็ญภากาก็วันเดียวกันกับที่น้องแบมธนวัฒน์มาขึ้นบนเวทีเสียงวิหกสมัยนั้นเสียงวิหกเปิดวันแรกที่มีการปรับปรุงวงพัฒนาวงแล้วก็เอาครูเบลอลังการโชว์มาช่วยทำโชว์ทำอะไรให้แล้ววันนั้นก็ยูกิเพ็ญภากาก็มาขึ้นในวัย13 ขวบนะครับบวกกับคุณน้องแบมธนวัฒน์ก็มากับคุณยายที่วัดบ้านเดืออำเภอเมืองอุดรธานีพระยังจำได้ว่าผมไปนั่งเวทีนั่งอยู่หน้าเวทีกับแม่แฟนคลับเสียงวิหกทั้งหลายก็ไปอยู่นั่นแล้วก็มีคุณยายแล้วก็เหล่าญาติของคุณแบมธนวัฒน์ก็มาอยู่ข้างหน้ามันเป็นวันเดียวกันยูกิเพ็ญภากาก็อำลาวงหมอลำเสียงหกในเวลาไล่เลี่ยกันห่างกันไม่กี่วันมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าถึงได้ประกาศลงอย่างนี้ถ้าจะว่ามีปัญหาเราก็มาดูซิว่าคุณพิรุณกรสุดใจหรือบอสตั้มนี่ก็บอกว่าขอให้พี่กอดอีกสักครั้งก่อนได้ไหมก็แสดงว่าบอสตั้มก็ไม่ได้ทะเลาะกับยูกิเพ็ญภากาแต่ประการใดก็ยังมีความรักความเป็นห่วงบอกว่าขอกอดอีกสักครั้งก่อนได้ไหมยูกิเพ็ญภากาก็มาตอบบอสตั้มบอกว่าขอบคุณพี่ตั้มสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
พี่ไม่เคยทิ้งหนูจริงๆขอบคุณที่ผ่านมาพี่ตั้มคอยดูแลหนูมาตลอดพี่ตั้มจะอยู่ในใจหนูตลอดไปไปรักมากนะคะนะครับก็คนมากดไลค์ให้133กับ116นี่ก็คือไม่ได้ทะเลาะกับบอสตั้มแต่ประการใดนะครับไม่ได้ทะเลาะกันก็ยังมีความห่วงใยกันอยู่นะครับบอสช่วยคุยกับน้องทีน้องพูดเล่นใช่ไหมโอ้โหผมก็นึกว่าเป็นคอนเทนต์หรือพูดเล่นใช่ไหมนะครับก็แสดงว่าไม่ได้พูดเล่นแล้วถึงขนาดนี้น้องยูกิพากาก็ขอบคุณหลายๆคนขอบคุณคุณนู่นคนนี่หลายคนนะครับก็มาขอบคุณทุกคนแฟนคลับแฟนเพลงของยูกิพากาไม่ว่าจะเป็นผมและอีกหลายคนก็ตกใจไว้มันมีอะไรข้างในหรือเปล่าทำให้ประกาศลงกลางฤดูกาลอย่างนี้พอถึงจังใดถามมันมีปัญหาเราก็ต้องอดทนสักหน่อยอยู่กันไปตลอดฤดูกาลก่อนได้ไหมวันนี้ก็ยังผมก็ยังเชื่อนะผมก็ยังเชื่อว่ามันพอจะคุยกันได้ไหมอยู่กันตลอดฤดูกาลเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยนี่ก็เดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็ประมาณ3 เดือนกว่าก็อยู่ช่วยกันหน่อยผมก็รักทั้งยูกิพากาแล้วก็นพพงศกรถ้าลงไปขนาดนี้เขาจะมีคนมาแทนได้ไหมถึงมาแทนมันจะเท่ายูกิเพนพากาไหมนะครับแล้วนพพงศกรมีคนซ้อมเอาไว้รอไหมก็ถามเข้าไปในวงเหมือนกันเขาก็บอกว่ามีคนขึ้นมาแทนยูกิเพนพากาแล้วในวันที่น้องป่วยนะครับก็เป็นคนอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนี่แหละนะครับก็ขึ้นไปแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็คนก็ปรบมือให้บอกว่าโอ้โหแจ้งเกิดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเอกวีรศักดิ์หรือหลายคนก็บอกว่าในวันที่น้องป่วยนี่ในวันที่น้องเข้าโรงพยาบาลคนนี้ก็ขึ้นมาแทนน้องได้อย่างลงตัวนะครับทั้งที่น้องป่วยกระทันหันนะนั่นก็หมายถึงว่านพพงศกรเขาก็มีการสร้างนักแสดงเอาไว้เพื่อที่จะแทนหากใครป่วยซึ่งผมพูดเรื่องนี้มาประจำหลายปีบอกว่าคุณนพพงศกรมีคนสำรองไหมถ้าจะมีคนนั้นป่วยคนนี้ป่วยเพราะทุกวงเขาจะมีการสร้างนักแสดงสำรองเอาไว้อย่างเช่นบอสระเบียบวัฒนศิลป์เมื่อคืนผมก็ไปดูนะครับฟอสสิทธิชัยก็ป่วยก็พักระยะยาวพอดีสอดท็อปนรากรก็มานะครับก็มาร้องกันคู่กับน้องเต้ายองนี่แหละเนี่ยนักแสดงในวงเขาก็มีคนช่วยกันทุกวงนั่นแหละเขาก็มีการสร้างเอาไว้นะครับน้องจะน้อยใจหรือเปล่ามีคนสร้างก็ไม่น่าจะใช่หรือว่าน้องจะกลายเป็นไปรับงานจ็อบไปแบบศิลปินเดี่ยวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ได้แต่คาดเดาเอานะครับได้แต่คาดเดาเอาว่าน้องจะไปอย่างงู้นอย่างนี้แต่คนที่เงียบก็คือบอสทั้ง3บอสนุบอสนกบอสตั้มล้วนแต่เงียบไม่มีใครมาโพสต์ไม่มีใครมาคอมเมนต์มีแต่บอสตั้มมาบอกว่าขอกอดนะครับหลายคนก็บอกว่าห่วงใยนะครับแสดงความเป็นห่วงน้องยูกิเพนปากาเหมือนกันต่อมาเราก็ไปดูว่ามันมีปัญหาอื่นอีกไหมที่จะทำให้น้องยูกิเพนปากาต้องลงเพราะวันที่แล้วนี่คุณแม่ทิติรัตน์ ไวยพัฒน์จาก Facebook คุณแม่ก็ให้เกียรติผมก็ไปรู้จักคุ้นเคยไปสัมภาษณ์น้องสัมภาษณ์คุณแม่ผ่านรายการคุณเอาแล้วทุกเรื่องไปเยี่ยมชมถึงนั้นคุณแม่ก็มาพูดบอกว่าด้วยเรื่องของเด็กเมื่อวานซืนกับความมีมารยาทมีกาลเทศะพอได้ขึ้นวอก็เอาใหญ่เลยนะอย่าลืมนะว่าขนาดคนที่เขาอยู่ด้วยกันมาก่อนตั้งนานเขายังเลิกได้เลยนับประสาเด็กตกหิ่งเมื่อไหร่จะรู้สึกมันจะเป็นปัญหาอย่างนี้หรือเปล่าที่คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยไปโพสต์แล้วก็เจอปัญหากับคนภายในวงหรือเปล่าถ้าเป็นปัญหาภายในวงกับคนภายในวงก็ไม่น่าจะตัดสินใจลงจากวงได้อย่างง่ายดายอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมเชื่อใจว่านพพงศกรมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ของนักบริหารเพราะผมรู้จักนพพงศกรมานาน
นานก่อนที่นกพงศกรจะมาสร้างเสียงวิหกนกพงศกรเป็นคนที่น่ารักเข้าหาง่ายเป็นคนที่ก็เหมือนพระเอกอ่ะเมื่อก่อนเหมือนพระเอกคำผุนร่วมมิตรอ่ะคนขึ้นมาใหม่นี่แหละก็คือเป็นจิตอาสานะครับเขาเห็นอะไรเนี่ยอย่างเช่นวันแสดงที่บ้านเลื่อมอุดรธานีนะครับแฟนคลับของนกพงศกรไปเต้นบนเก้าอี้ขาหักนกพงศกรก็กระโดดลงมาดูแลแฟนคลับอยู่หน้าเวทีมันแสดงถึงความมีน้ำใจของนักแสดงผมเข้าใจผมเชื่อมั่นว่านกพงศกรเนี่ยเป็นคนที่มีวุฒิภาวะอารมณ์สูงนะครับมีวุฒิทางอารมณ์สูงเพราะว่าเขาโตมาจากแดนเซอร์เขาโตมาจากคนชอบดูหมอลำเมื่อชอบดูหมอลำก็ไปเป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์ก็ไปอยู่มาหลายวงไปอยู่กับพ่อวีรพงษ์แล้วก็มาอยู่กับระเบียบวัฒนศิลป์สะสมประสบการณ์ของตนเองหนักเอาเบาสู้เป็นคอนไวกูก็ทำประดับเวทีเองก็ทำช่วงโควิดก็คิดสารพัดที่จะทำให้มีการไลฟ์สดเพื่อที่จะดูแลวงได้ผ่านวิกฤตมาคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับก็ให้ความช่วยเหลือแม้ตัวผมเองนี่หลายครั้งก็ช่วยเล็กๆน้อยๆตามที่เรามีแม้จะไม่ช่วยได้มากเราก็ถือว่าเป็นเม็ดฝนเม็ดหนึ่งที่ตกลงไปในโอ่งของนกพงศกรเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเพื่อที่ให้น้ำมันเต็มตุ่มแล้วก็เราเลี้ยงตุ่มเอาไว้นะครับเราก็ช่วยเหลืออย่างนี้แหละเพราะเรารักหนึ่งรักในความเป็นนกพงศกรก็คือเขาเป็นคนมีวุฒิภาวะอย่างเงี้ยแล้วก็รักในยูกิเพ็ญปากาเนี่ยจำได้เจอผมที่ไหนก็จำได้คุณแม่ก็จำได้แล้วก็ทักทายปราศัยนะครับให้เกียรติกันผมก็ยังไม่เห็นว่าเหตุใดแต่ว่ามาดูโพสต์นี้ก็เด็กเมื่อวานซืนขนาดที่คนเขาอยู่กันมานานเขาก็ยังเลิกกันได้ก็จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเด็กคนนี้มาทำปัญหาอะไรมาทำอะไรให้คุณแม่สะกิดใจผมก็ยังคิดอยู่ว่าเป็นใครเราก็ไม่รู้แต่ถ้าจะเป็นปัญหาเรื่องนี้จริงๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นปัญหาอาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยในวงถ้วยกับช้อนมันก็ดังก้องเก้งก้องเก้งระดับคุณพ่อคุณแม่ของน้องยุกิคงจะไม่เก็บมาเป็นอารมณ์เพราะว่าถ้ามีเด็กคนใดคนหนึ่งมาทำอะไรผิดพลาดหรือพูดอะไรผิดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะก้าวข้ามได้ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ประเด็นนี้เพราะว่าเราก็มาดูคอมเมนต์เมื่อคุณแม่โพสต์ออกมาอย่างนี้แล้วปุ๊บนี่นะครับบอกว่าด้วยเรื่องของเด็กเมื่อวานซืนกับความมีมารยาทมีกาลเทศะพอได้ขึ้นวอก็จะเอาใหญ่เลยนะอย่าลืมนะว่าขนาดคนที่เขาด้วยกันมาก่อนตั้งนานเขายังเลิกกันได้นับประสาเด็กตกหิ้งเมื่อไหร่จะรู้สึกเนี่ยก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับก็มาดูซิว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรกันจริงๆหรือเปล่านะครับคนก็บอกว่าคนมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ปัญหาใหญ่ก็ตามมาไม่รู้จบสิ้นยิ่งมีคนรักมากเท่าไหร่ก็มีคนเกลียดมากเช่นกันแต่แม่จะคอยซัพพอร์ตลูกอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะสู้ๆแม่นะคะนี่เขาก็ให้กำลังใจกันมานะครับปล่อยมันไปลูกสู้กำลังใจลูก100%นะครับกำลังใจค่ะแม่นะครับกำลังใจค่ะแม่อย่าเพิ่งลงศูนย์ลูกสาวคนนี้ตามบ่ท่านรักนะคะว่าอย่างนี้นะครับคุณอะไรสู้เด้อจ้าทางนั้นมีปัญหาวันละ108มันก็เป็นธรรมดาคนหมู่มากคนเป็น100 คนเราจะทำให้คน100 คนมารักเราคน1,000 คนมารักเรามันก็ไม่ได้ปัญหาในวงมันมีเยอะแยะผมไปหลังเวทีก็มีบางทีหมอลำก็บอกว่าอาจารย์นักดนตรีมือนี่คือเล่นสมแท้เล่นดนตรีปัดอันเพลงของหนูเลยฮะไม่หมายถึงวงอื่นนะหมายถึงวงอื่นเราไปเจอมาเนี่ยก็ว่ากันโอ้ยมือนี่ขอโทษขออภัยมือนี่เมื่อยคักอะไรประมาณนี้มือนี่เครื่องเป่าบอกแล้วอาจารย์เฮ็ดจังได๋จังว่าจังซี่โอ้ยผมอุตส่าห์จะอัดคลิปอันไหนเนี่ยเขาก็บ่นกันเขาก็มีเรื่องเป็นธรรมดาอย่างนี้ก้องร้องก้องแก้งอยู่แต่ก็ไม่ได้จัดเป็นเรื่องใหญ่เขาเรียกว่าปกิณกะคือปัญหาเล็กน้อยคล้ายๆกับก้อนหินหล่นลงมาในรองเท้าเหมือนกับก้อนหินที่หล่นลงมาในรองเท้ามันอาจจะทำให้เราเจ็บแป๊บแล้วก็หยิบก้อนหินออกหรือก้าวข้ามมันไปจะได้ไปใส่ใจกับรอยเจ็บแค่ก้อนหินเหล่านั้นเราก็จะก้าวข้ามมันไปได้นะครับถ้าใครทำร้ายจิตใจยูกิขอเขาไม่พบความสุข
นะครับนี่ก็มาให้กำลังใจบอกมีใครเหรอเบลล่าสะออนซ่อนสัตว์กำลังใจนะคะแม่นี่น้องคุณเบลล่านี่ก็เพิ่งลงไปจากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับก็คนนอกจากธรรมดาล่ะมีทุกวงการแต่กว่าจะมั่นสิตกเท่ากับมีอยู่มีกินลูกเท่ากับมีคุณภาพสู่ๆเด้อจ้าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับคิดดีทำดีทุกอย่างตามมันจะต้องผ่านไปก็มีคนมาให้กำลังใจคุณแม่แล้วก็ให้กำลังใจยูกิเพ็ญปากาเยอะแยะมากมายแต่ที่มันทำให้ผมตกอกตกใจคือว่าผมบอกว่ายกพงศกรของยูกิเพ็ญปากาเนี่ยยูกิเพ็ญปากามาอยู่มันจะถึง4 ปีดีไหมหรือ3 ปีกว่าประมาณนี้เนี่ยก็คิดว่ายังไม่น่าจะจากกันเร็วเขาเลยว่าก้นหม้อข้าวก็ยังไม่ดำก้นหม้อข้าวก็ยังจะไม่ดำแต่ก็ไม่เป็นไรนกพงศกรก็อยู่อย่างนี้มาก็มีคนไปแล้วอยู่กันก้นหม้อข้าวยังไม่ดำนะครับผมก็ถามไปในวงเหมือนกันแหละถามหาข่าวในวงบอกว่าเอาถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยนกพงศกรจะทำอย่างไรเรตติ้งจะลงไหมนะครับเขาก็ตอบว่าไม่มีปัญหาหรอกอาจารย์เขาถ้าน้องเขาไม่อยู่กับเราจริงๆปุ๊บก็น้องเขาไปก็ให้มีโชคมีชัยเจริญก้าวหน้าคนอยู่ก็จะต้องปั้นคนอื่นขึ้นมาเหมือนกับคนแล้วคนเล่าที่นกพงศกรเนี่ยนะครับคือนกพงศกรเนี่ยปั้นคนขึ้นมาก็ไปคนใหม่ก็อาจจะมาเก่าไปก็อาจจะใหม่มาวันหนึ่งนางเอกคนใหม่ไปคนเก่าไปยูกิเพ็ญปากาก็มายูกิเพ็ญปากาก็ไปคนใหม่ก็ต้องมาเพราะนกพงศกรก็รู้ดีว่าวงการหมอลำมันก็ต้องมีเจอแล้วก็ต้องมีจากมีพลัดพรากเป็นของธรรมดาก็มีคนมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของยูกิเพ็ญปากาบอกว่าแม่คนนี้ยังคงอยู่เคียงข้างเสมอเฝ้าคอยซัพพอร์ตดูตั้งแต่เพิ่งเริ่มเดินตั้งแต่วันที่ยังเป็นเด็กน้อยธรรมดาแม่เต็มที่ในการดูแลหนูทุกอย่างความประทับใจที่มีให้ซึ่งกันและกันด้วยความรักและตั้งใจจริงโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนเพราะวันที่เราทำให้เราไม่เคยรู้เลยว่าอนาคตหนูจะเป็นคนโด่งดังขึ้นหรือเปล่าหรือจะมีชื่อเสียงขึ้นหรือเปล่าจนมาถึงวันที่เรามีชื่อเสียงแม่คนนี้ก็ยังเฝ้าดูแลความเจริญเติบโตด้วยความรักยังคงรักแน่นแฟ้นเหมือนเดิมในวันที่ออกไปเผชิญภัยในโลกใบใหญ่ได้พบเห็นแล้วว่ามีทั้งสิ่งสวยงามและไม่สวยงามปะปนกันไปสุดท้ายก็ยังรักลูกต่อไปเสมอรักที่สุดโอ้โหได้ใจเลยครับการที่เราไปอยู่กับโลกนี่มันจะต้องเผชิญกับอะไรมากมายเผชิญกับนินทาและสรรเสริญเป็นของธรรมดานะครับห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควันห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไส้ห้ามอายุให้หันคืนเล่าห้ามเหล่านี้ไว้ได้จึงห้ามนินทาอนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำดังเอามีดไปกรีดหินแม้แต่องค์ปฏิมายังราคินมนุษย์ดินเลยจะสิ้นคนนินทาการอยู่ด้วยกันมันอาจจะมีข้อเล็กน้อยที่ทำให้เราจะต้องกระทบกระทั่งกันไปนะครับแต่สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจระหว่างลูกวงและหัวหน้าวงมันไม่เหมือนความยึดเหนี่ยวจิตใจระหว่างสามีและภรรยาถ้าเป็นสามีภรรยาจะโกรธจะกริ้วกันยังไงมันก็ยังมีโซ่ทองคล้องใจนั่นก็คือลูกนั่นก็คือทรัพย์สินร่วมกันแต่กรณีของน้องยูกิเพ็ญปากานี่ถึงวันนี้ก็พอจะรู้แล้วว่าคุณพ่อเคยพูดบอกว่ายูกิเพ็ญปากาไม่พร้อมที่จะรักใครยูกิเพ็ญปากายังไม่ถึง20 ปียังไม่รักใครยังไม่แต่งงานจากใครนะครับมันเป็นเพียงอะไรนะมันเป็นเพียงคอนเทนต์ที่สร้างขึ้นมาเป็นคู่จริงคู่จิ้นมีการมอบแหวนเพชรแหวนทองแหวนอะไรให้กันเขาเรียกว่าสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราได้ลุ้นกันแล้วก็สร้างความรักความสัมพันธ์กันในวงวันนี้ยูกิเพ็ญปากามีชื่อเสียงโด่งดังมีผลงานมีความสามารถมากขึ้นตั้งแต่เด็กมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะออกไปเดินเผชิญกับภายนอกนะครับเผชิญกับภายนอกว่าก้าวต่อไปจะเดินอย่างไรเป็นเรื่องปกติชีวิตมนุษย์ครับ
เราเดินไปข้างนอกก็ต้องเจอหลายอย่างเขาเรียกว่าประสบการณ์ไม่มีอะไรทางที่เราเดินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบฉันใดชีวิตของเราก็ไม่ได้ราบรื่นมันจะต้องมีการสะดุดบ้างล้มบ้างลุกบ้างคลานบ้างเขาเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานเป็นของธรรมดามันอยู่ที่ว่าใจเราจะสู้หรือไม่วันนี้ใจนกพงศกรก็ต้องสู้เมื่อน้องไม่อยู่กับเราแล้วอาจจะร้องห่มร้องไห้น้ำตาตกคิดตามว่าโอ้โหเสียดายจังอยากจะให้น้องอยู่ด้วยสร้างสรรค์วงศิลปินของเราให้นกพงศกรกำลังจะยืนกำลังจะเริ่มเดินไปได้นี่โอ้โหน้องทำไมอำลาไปไวเหลือเกินแต่เมื่อน้องไม่อยู่แล้วนกพงศกรก็ต้องใช้ความสามารถที่ตนเองมีอยู่ดูบุคลากรในวงสิว่าบุคลากรในวงคนอื่นใครมาแทนน้องได้ก็ต้องสร้างเพื่อไม่ให้แฟนคลับได้ผิดหวังนะครับเพื่อไม่ให้ได้แฟนคลับได้ผิดหวังในผลงานผมเชื่อว่านกพงศกรทำได้นะครับผมเชื่อว่านกพงศกรทำได้ผมเชื่อว่าบอสนุบอสนกบอสตั้มสารพัดคนไม่ก็ทั้งคุณออดบุญชลินก็เป็นเท่าคนแก่คุณจงอางคางซอดแจ้งไม่ใหญ่ไฟคนเท่าคนแก่ก็ยังอยู่คนก็ยังอยู่ค้ำบัลลังก์อยู่ค้ำหมอลำเสียงวิหกไม่ได้ออกไปไหนแต่ถ้าคนเหล่านี้ทยอยออกนี่โอ้โหมันก็น่าตกใจครับแต่ว่าคนร้องคนลำคนหลักก็ยังอยู่ก็ยังอยู่สำหรับวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังว่าเป็นข่าวที่ช็อกผมก็ช็อกเหมือนกันเพราะผมไปเสียงวิหกผมจะต้องเห็นนกพงศกรผมจะต้องเห็นยูกิเพรกาเป็นของคู่กันแม้กระทั่งแฟนคลับหมอลำเสียงวิหกก็คงอยากจะเจอ2 คนในที่เดียวกันไม่อยากจะเห็นวันที่พลัดพรากไม่เห็นจากวันที่นกพงศกรกับยูกิเป็นพาหันหลังให้กันผมคิดว่านกพงศกรจะมีแผนสร้างอัลบั้มเพลงสร้างนู่นสร้างนี่ให้น้องยูกิหรือเปล่านะครับก็ยังคิดอยู่ส่วนหนึ่งก็ยูกิพรกาก็ไปถ่าย MV ไปถ่ายเพลงไปทำผลงานของตนเองออกมาสู่สายตาคนอยู่ก็ให้ปลอดภัยคนไปก็ให้เจริญก้าวหน้านะครับก็คงจะไปลามาไหว้แต่ภาพที่ไปลามาไหว้กันก็ยังไม่ปรากฏแต่ก็เห็นโพสต์ก็เชื่อได้ว่าน้องกุกิพรกานี่คงจะไปจริงๆหรือจะเป็นแค่คอนเทนต์หลายคนก็มาถามผมบอกว่าหลายคนก็มาถามผมบอกว่าสุดท้ายน้องกุกิพรกาจะไปอยู่กับใครจะไปอยู่ที่ไหนจะไปขึ้นวงไหนให้ผมฟันธงนะผมเดานะให้ผมเดาเลยว่ายูกิเพนภากาไม่ไปขึ้นกับใครระยะสั้นๆก็คงจะเป็นรับเชิญเป็นศิลปินเดี่ยวเหมือนคุณแอนอรดีเหมือนกับหลายคนนะครับแม้คุณแอนอรดีจะมีวงหมอลำกับคุณบอยสิริชัยเขาก็ยังรับงานเดี่ยวเป็นศิลปินเดี่ยวอาจจะไม่ต้องวิ่งน้องสุขภาพไม่ดีหรือเปล่าที่วิ่งงานตลอดถ้าเราไปรับงานไม่กี่ชั่วโมงเองเนี่ยอาจจะมีวันที่มันไม่มีงานบ้างแต่ว่ารับงานเองมันอาจจะได้เยอะกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าไปอย่างนั้นก็ขอให้ได้ดีคำเดียวที่แม่จะพูดกับหนูคือกำลังใจนะลูกอีกอันหนึ่งนะครับแม่จะตามให้กำลังใจหนูรักหนูยูกิสักวันแม่จะไปกอดหนูถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่แข็งแรงรักหนูนะจ๊ะผมก็จะตามไปเหมือนกันว่าน้องไปอยู่ที่ไหนเป็นศิลปินเดี่ยวถ้ามีโอกาสก็จะตามให้กำลังใจเช่นเดียวกันตั้งแต่เฝ้าติดตามน้องมาตลอดเกือบ3 ปีเพราะความประทับใจในความเก่งและความสามารถสาวน้อยมหัศจรรย์จากวันแรกจนถึงวันนี้น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกๆด้านพี่เชื่อว่าน้องจะประสบผลสำเร็จในเส้นทางที่น้องเลือกเดินและเชื่อมั่นว่าน้องทำได้และทำได้ดีด้วยเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจในงานที่ทำไม่เคยลดน้อยถอยลงมีแต่จะเพิ่มขึ้นของน้องเองพี่จะคอยเป็นให้กำลังใจและติดตามซัพพอร์ตน้องตลอดไปและจะรอดูความสำเร็จชีวิตของหนูนะจ๊ะยูกิเลือดนักสู้ในตัวหนูจะเป็นพลังมหัศจรรย์ที่จะนำพาให้หนูฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกอย่างผ่านไปได้สู้ๆนะคะคนดีหัวใจแกร่งสาวน้อย100 ล้านในอนาคตนี่ก็เขาแฟนคลับก็มาให้กำลังใจนะครับพวกเรายังคนรักสนับสนุนซัพพอร์ตอิหลาตลอดไปทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับเราก็ยืนยันเป็น FC ของน้องคอยให้กำลังใจและสนับสนุนผลงาน
ของน้องตลอดไปตัวผมเองก็เป็น FC ทั้ง2คนทั้งคนอยู่ทั้งนกพงศกรและ FC น้องยูกิก็จะตามให้กำลังใจทั้ง2คนนะครับไปยังไงก็คงจะจากกันด้วยดีเพราะผมเห็นแล้วพี่รุณกรสุดใจหรือบอสตั้มก็ยังมาคอมเมนต์อยากจะกอดน้องในวันที่น้องจากไปอาจจะผมก็น้ำตาตกเหมือนกันนะครับเพราะผมรักทั้ง2คนพอๆกันรักนกพงศกรและรักยูกิพอๆกันอยากเห็นจริงๆอยากเห็นการกลับมาร่วมงานกันแต่เมื่อมันเส้นทางเดินมันมีพัฒนาการมีความเจริญก้าวหน้าถ้าน้องไปแล้วมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่านกพงศกรเราก็ยินดีด้วยส่วนคุณนกพงศกรก็เมื่อน้องจากไปแล้วผมเชื่อฝีมือของนกพงศกรที่มีความรู้รอบด้านรอบทิศจะสามารถทำวงหมอลำเสียงของนกพงศกรและมีชื่อเสียงสืบไปขอให้กำลังใจทั้ง2คนวันนี้คุณเอาทุกเรื่องครับจบนี้ก็จะพักผ่อนสักหน่อยก็จะไปดูหมอลำที่อำเภอหนองหินใกล้ๆนี่แหละ 20-30 กว่ากิโลระเบียบวัฒนศิลป์มาแสดงที่นี่ก็จะไปดูว่าศิลปะการแสดงเป็นอย่างไรเพราะระเบียบวัฒนศิลป์ก็เป็นวงพ่อของนกพงศกรนกพงศกรก็มาอยู่ผมก็รักหมอลำทุกคณะนั่นแหละแล้วก็รักทุกคนรักศิลปินทุกคนที่เป็นคนดีที่มีความรู้ความสามารถมีความตั้งใจเก็บหอมรอมริบมีเงินมีทองก็ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่หลงตัวเองนะครับก็ยังติดตามให้กำลังใจทั้งนกพงศกรและน้องยูกิเชื่อมั่นว่าทั้ง2คนคงจะไม่มีดราม่าอะไรทะเลาะเบาะแว้งกันไปยาวนานนะครับคงจะเป็นเรื่องบางเรื่องที่เราไม่รู้ก็ไม่รู้กันพอก็ไม่รู้พอแล้วก็คงจะถึงวันที่จะต้องอำลากันอย่างคุณพ่อและคุณแม่มาโพสต์นี่แหละนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขโดยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสกลจักรวาลอนันตจักรวาลขอจงช่วยดลบันดาลให้ยูกิพกาและนกพงศกรหมอลำเสียงวิหกจงมีความเจริญก้าวหน้าตลอดทั้งแฟนคลับแฟนเพลงทั้งหลายจงมั่งมีสีสุขกินใยบกจกอย่าให้ลงใยเกินเป็นหาดใยขาดเป็นวังใช่ตัวพระวังใช่มังคลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินทงให้ห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองและเข่าเต็มกระเป๋าอึงตึงนอนรับก็ให้ได้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนยางแกงแขนก็ให้ได้เงินล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับค่อยๆบ่ายเด้อพี่น้องเฮาขอบคุณทุกแรงใจของคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับของหมอลำเสียงวิหกครับค่ะนางเอกสาวเจเนกินจีน้องยุกิเล่นประกาศค่ะเราสวัสดีพี่น้องชาวพี่บุญรักนะคะโอ้ยยังเด็กค่ะยังเด็กค่ะประกอบกันนะครับจับให้ได้ยุพี่น้องแต่ว่าจะดึงแห้งจะจับให้แขนแห้งน้อยยุค่ะดึงไปดึงกระดูกด้านก๊อบคนนึงได้พี่น้องขอบคุณมากน้ำใจค่ะจับหมอให้เนี่ยอย่าบอกอยากได้เกิดเสียเงินเด้อบอกทีเดียวหูจะคว่ำนะครับขอบคุณค่ะจ้าเอาไปชิมถ้าเป็นอย่างนั้นบอกขอบคุณนะคะขอบคุณที่ลองเด้อนะคะที่ซื้อบัตรจองตั๋วเขามาให้กำลังใจสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนหักนะคะวันนี้ขอออกตัวก็พี่น้องจังหน่อยนะคะเสียงอาจสิบ้องคือเก่าเพราะว่าวันนี้ว่าเขาสบายกัน